รสชาตินี้แหละไม่คิดว่าสิทธิ์พี่จะจำได้ซื้อมาจากไหนเหรอมิตรสหายส่งจดหมายว่าจะล่องแม่น้ำแยางซีท่องเที่ยวยงตี้และผ่านหุบเขาฉงหลิงและเอาขนมจากเทียนหยวนมาให้เจ้าชิมด้วยสิทธิ์พี่ใส่ใจแล้วเราเหมือนพี่น้องอย่าเกรงใจเลยสำนักเทียนหยวนกับซินเสียมีต้นกำเนิดเดียวกันเมื่อก่อนอาจารย์อาขัดแย้งกับอาจารย์พาเจ้าออกจากสำนักไปตั้งสำนักใหม่หลายปีนี้ไม่ค่อยติดต่อกันเลยห่างเหินกันไปบ้างแต่ไม่เป็นไรหากสิทธิน้องเจอเรื่องลำบากก็บอกข้าได้สิทธิพี่วางใจเขาไม่เกรงใจหรอกจริงสิโรงอาหารวันนั้นยอดฝีมืออาวุโสข้างกายสิทธิน้องอาจารย์อาส่งมาคุ้มครองเลยเขาเป็นคนหุบเขาฉงหลิงคนหุบเขาฉงหลิงหมอเลยข้าก็ไม่รู้นะผู้อาวุโสลูกเก่งมากวิชาล้ำเลิศวาดภาพก็เก่งวิชาแพทย์ก็พอรู้เหมือนไม่มีอะไรที่ทำไม่เป็นตอนที่เขาเพิ่งมาหุบเขาข้าป่วยดื่มน้ำก็อาเจียนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเป็นผู้อาวุโสลูกช่วยข้าไว้ไม่เพียงดูแลแต่ยังสอนวิชาดุดกลืนมัจฉาด้วยถ้างั้นพวกเจ้าก็รู้จักกันในหุบเขาใช่แล้วเพิ่งรู้จักกันดีกับเจ้าแบบนี้เลยผู้อาวุโสลูกไม่ถือตัวดีกับทุกคนช่างเป็นคนประหลาดจริงๆอุ้ยหมอเทวดาซูจะมาได้อย่างไรเข้ามาเยี่ยมสิทธิ์น้องสินสำนักเทียนหยวนกับสินเสียแยกทางนานแล้วนางไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยเรียกสิทธิ์น้องอยู่ได้ทำสนิทสนมเชียวโธ่สิทธิสำนักเซียนต่างเป็นครอบครัวไม่แบ่งแยกไม่แบ่งแยกเหรอเฮ้ยงั้นข่าวยามาตัดเทียนหยวนไปแบ่งคนอื่นดีไหมล่ะฮะต่อไปไม่ต้องมาแล้วทำจิวเจ๋ยเป็นเขตห่วงห้ามเรือนเมคาคลอยนี้ก็เป็นเขตห่วงห้ามด้วยเหม็นขี้หน้าหมอเทวดาซูสิพี่ไปถ้ำครั้งก่อนเพื่อช่วยท่านนะเจ้าให้เขาพูดเอง ครั้งที่แล้วข้าทำผิดกฎจริงแต่ข้าก็ห่วงความปลอดภัยของท่านจริงๆ อะไรกันจะรู้อนาคตเหรอรู้ว่าข้าจะมีอันตรายวันไหนหรือดวงตาคอยจับจ้องหุบเขาฉงหลิงทั้งวันมีอะไรเคลื่อนไหวก็ไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของเจ้าวันนี้แดดแรงถ้าหมออารมณ์ร้อนไว้วันหลังข้ามาเยี่ยมใหม่วันหลังก็ไม่ต้องมาแล้วดูท่าทางลับๆล่อๆดูแล้วก็ไม่ใช่คนดีสิทธิ์พี่ไปบังเอิญจริงๆไม่หรอกข้าตั้งใจรอเจ้าอาวุธนี้สิทธิ์น้องน่าจะรู้จักเมื่อก่อนท่านปรมาจารย์ได้เดินทางใช้วิชาเต๋าฆ่าอสูรสุริยันจันทราหัวเป็นนกหางเป็นงูมีสองหัวมีปีกสองข้างขนสวยเงางามครึ่งหนึ่งดังแสงสุริยันอีกครึ่งหนึ่งดังจันทราท่านปรมาจารย์สังหารมันชิงแกนผลึกดึงขนของมันและใช้วิชาลับหลอมมันขึ้นมาจนได้แสงคู่สุริยันจันทราศาสตราวุธ2 ชิ้นแสงสุริยันข้าได้รับสืบทอดมาสิทธิน้องเป็นสิทธิเอกศาสตราวุธแสงจันทรานี้อาจารย์อาได้มอบให้กับสิทธิน้องหรือไม่สมกับที่ขาวนวลดังจันทราเยือกเย็นดังสายลมสิทธิพี่จะสื่ออะไรกันแน่เมื่อครึ่งเดือนก่อนเมืองหลวงเกิดเรื่องประหลาดหญิงซ่าซินคนหนึ่งแก้แค้นให้สามีสังหารขุนนางไป4 คนต่อมาภายใต้การล้อมปราบนางรอดไปได้สหายที่เห็นนางบอกว่านางใช้ศาสตราวุธแสงจันทราข้าอยากรู้ว่าผู้บำเพ็ญหญิงคนนั้นใช่สิทธิน้องหรือไม่ไม่ใช่ข้าไม่เคยไปเมืองหลวงนะเมื่อนานมาแล้วสิทธิน้องออกไปจากสำนักเพื่อจะมาถึงหุบเขาฉงหลิงเหตุใดจึงใช้เวลานานข้ากลับไปบ้านเกิดนะสิเดิมทีตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมอาสะใภ้แต่พอกลับไปถึงก็พบว่านางเสียไปแล้วจึงอยู่ที่อำเภอเว่ยเพื่อจัดงานศพ
ต่อมาเพราะโศกเศร้าเกินไป ประกอบกับตากฝนระหว่างทาง จึงป่วยจนหมดสติไป โชคดีได้เท่าแก่นี้คนหนึ่งช่วยไว้ จึงพักที่โรงเตรียมต่ออีกหลายวัน จึงมาหุบเขาชงหลิงช้าไปหน่อย หากสิทธิ์พี่ไม่เชื่อ ไปถามโรงเตรียมผิงอันที่เนินห้าลีนอกอำเภอเว่ยได้ คนงานที่นั่นล้วนเป็นพยานที่ข้าได้นะ เชื่อสิ ในเมื่อสิทธิน้องพูดเช่นนี้ข้าย่อมต้องเชื่อ อีกอย่างข้ายังไม่ได้แต่งงาน และยังไม่มีสามี เป็นข้าที่เสียมารยาทรบกวนมาตั้งนาน ขอตัวก่อน สิพี่รอเดี๋ยว ท่านอุตส่าห์นำอาหารบ้านเกิดมา อาหารอร่อย แต่น้ำใจยิ่งกว่าข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนท่านอย่างไรจึงขอมอบป้ายหอมชิ้นนี้ให้ท่าน ป้ายหอมนี้ก็ทำเองกับมือทำจากไม้จันดำหอมละมุน แล้วยังไล่ยุงแมลงได้ ขอบคุณสิทธิน้อง อุ้ยอุ้ยดูหวยนั่นเป็นเพราะพวกเขาหาเรื่องใส่ตัวเอง เมื่อก่อนอาจารย์เคยบอกข้าว่า โลกใบนี้มีหนทางเล็กใหญ่ ใหญ่ย่อมเดินง่ายเล็กย่อมเดินยากแต่สิ่งที่คนบนโลกปรารถนามักจะอยู่ในหนทางเล็กเสมอ ดังนั้นเนี่ยหากพวกเขาอยากจะผ่านไปก็ต้องทุ่มเทเลือดเนื้อทั้งหมดในกายเจ็บจนเอ็นขาดกระดูกแหลกโขกจนหัวร้างข้างแตกเฮ้ยนี่เป็นเพราะความโลภในใจของคนมันเกี่ยวอะไรกับข้ากันเล่าเฮ้ยข้าถ่ายทอดวิชาแพทย์ให้เจ้าก็เพื่อให้ตั้งตัว รักษาโรคช่วยคนข้าสอนหลักการเป็นคนให้เจ้าก็เพื่อให้เจ้าเติบโตเป็นคนดี ไม่ใช่หนีความผิดจะว่าคนที่อยากเป็นอมตะย่อมเลือกหนทางเล็ก เช่นนั้นบอกมาแล้วชาวบ้านล่ะทำไมพวกเขาต้องมาตายเพื่อชีวิตอมตะของพวกเจ้า หรือว่าสิ่งที่พวกเขาปรารถนา爱情。